สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากไอฉีอีออริจินอลเรื่อง Don't Be Too Emotional อย่าขอพี่เจนครับผมตีบุญเกียรติรับบทเป็นเจนใหญ่ครับเฮงทัดพงษ์รับบทเป็นเจเล็กครับกรณ์พรัตน์รับบทเป็นพุทธครับโดนัทพัทรพลรับบทเป็นแดนครับรีแคปชีวิตช่วงนี้สนุกครับใช้คำว่าสนุกได้คุ้มค่าละกันเพราะว่าเป็นการทำงานที่รู้สึกว่าทุกวันในทุกวันเรามีแอคทิวิตี้แล้วก็มีพลัง energy ในทุกๆวันครับเป็นการทำงานที่รู้สึกว่าเหมือนกำลังถ่ายซีรีส์เรื่องหนึ่งอยู่ก็ได้มันเป็นเหมือนได้ใช้ชีวิตเยอะขึ้นอ่ะในการทำงานคือเราอยู่ในทุกช่วงเวลาในชีวิตของเราเนาะมันก็เห็นการเติบโตของตัวเองมากขึ้นในทุกช่วงเวลาตั้งแต่เรามาเข้าวงการตั้งแต่15อะไรเงี้ยจนมาถึงตอนนี้มันก็เห็นการเติบโตของตัวเองอ่ะจริงๆทุกการเริ่มต้นเรื่องใหม่หรือว่างานใหม่อ่ะมีความตื่นเต้นหมดทุกงานเลยครับเพราะว่าเราเลือกที่จะมีความตื่นเต้นอยู่เพราะว่าในแต่ละงานอ่ะมันควรจะมีความตื่นเต้นเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกอยากที่จะทำมีความท้าทายในงานใหม่ๆแล้วก็ยิ่งเรามีความตื่นเต้นมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรจะมีแล้วก็จะได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะมีสำหรับตัวผมนะทุกวันนี้รู้สึกมีความสุขมากๆในการทำงานทุกวันเพราะว่าเรามาเจอสิ่งที่มันน่ารักมากๆแล้วก็อะไรหลายอย่างที่ในเรื่องที่เราไม่เคยทำแต่ว่าพื้นที่นี้สามารถแบบเปิดกว้างให้เราได้ทำก็เริ่มจากประกวด The Star Idol ก็มันเหมือนเป็นอะไรใหม่ทุกก้าวที่ผมเติบโตมันเหมือนกับว่าเราทำงานที่ไม่ซ้ำกันเลยอะซึ่งในพาร์ทของการเป็นนักร้องอะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งในพาร์ทของการเป็นนักแสดงก็เป็นอีกแบบหนึ่งในพาร์ทของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันมีความแตกต่างกันในทุกปีครับ มันทำให้เราแบบเฟรชอยู่ตลอดแล้วก็ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ครับแน่นอนว่ายากทุกส่วนแต่ว่าทุกส่วนที่ผ่านมามันเหมือนเป็นอะไรที่ทำให้เราได้เติบโตขึ้นในทุกๆปีครับเราเคยมองย้อนกลับไปในตัวเองในแต่ละปีนะว่ามันดีขึ้นหรือเปล่าปรากฏว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะได้เรียนรู้อะไรไปเยอะแล้วก็ได้ประสบการณ์ใช่อย่างที่เราได้บอกได้ประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดคือประสบการณ์จากทุกๆปีและทุกๆที่มันหล่อหลอมให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ครับแรกนี่คือพูดไม่ออก ตั้งแต่ตอนประกวด The Star Idol แล้วกันว่าเรามีความที่เราจะเป็นหนุ่มที่เขาจะให้ฉายาว่ายอดกตัญญูเนาะพ่อหนุ่มยอดกตัญญูที่มีความเขินอายมีความขี้อายก็ทุกอย่างมันก็หล่อหลอมทำให้เรากล้าขึ้นครับผมตั้งแต่หลังจากจบรายการแล้วก็มาทำทุกอย่างถ้าเป็นในพาร์ทของงานตรงนี้ก็แฮปปี้ดีครับเราชอบเรื่องของการแสดงอยู่แล้วครับชอบก็พยายามคือมีความสุขทุกครั้งอยู่แล้วครับเวลาได้ออกมาทำงานได้มาเจอแฟนคลับเจอพี่ทีมงานครับคือเฮงอะแฮปปี้ตรงนี้อยู่แล้วด้วยเคยได้มีโอกาสมาแสดงแรกๆเลยครับเป็นโฆษณาแล้วก็มาซีรีส์เรื่องแรกๆแล้วเฮงก็ชอบการแสดงมากๆเลยก็เลยโอเคมาทำตรงนี้พอเราเป็นนักแสดงมันรู้สึกว่าเวลาได้บทใหม่ๆมันเหมือนเริ่มจากศูนย์อยู่ดีเหมือนกันใช่คือเรามีฟันดัเมนทัลต่างๆที่อยู่ในตัวเราอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องพยายามเปิดเพื่อรับอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับบทบาทอื่นๆมาอยู่ดีมันทุกอย่างมันใหม่หมดเลยครับใช่เราอยากให้มันเฟรชเป็นความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเหมือนที่พี่โดบอกเหมือนกันรู้สึกว่าวันนี้ฉันจะอยากเป็นใครมันก็เป็นได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันสนุกจังมันไม่มีอาชีพไหนที่ทำได้เพราะว่าถ้าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้ววันนี้อยู่ๆเราอยากจะดุดันมากๆแล้วก็เข้าไปในห้องวิทยาศาสตร์แล้วเฮ้ย ทุกคนก็คงจะตกใจแต่ว่านักแสดงมันทำได้ผมเลยแบบสนุกจังคือเป็นตัวเองก็สนุกแต่ว่าคือเฮงอยากคือตั้งแต่เด็กแล้วเราอยากเป็นหลายอาชีพมากๆเลยอ่ะแล้วก็เลยเราชอบพูดอยากเป็นนู้นอยากเป็นนี้อะไรเงี้ยทุกคนก็แบบเป็นนักแสดงแหละถ้าอยากเป็นหลายอย่างเป็นนักแสดงเนี่ยถูกต้องแหละเฮงขี้อายมากๆเลยจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนขี้เขินอ่ะ
ไม่ค่อยกล้าพูด แต่ว่าเราก็อันเนี้ยเราก็มาปรับตัวเองอีกว่า เราคิดว่าคนดูอยากจะได้ความเอนเตอร์เทนจากเรามากกว่า เราจะมาแบบ เราก็เลยอยากให้ทุกคนเห็นด้วยความสนุกเห็นด้วยความอะไรอย่างเงี้ยมากๆเราพยายามปรับทัศนคติเราว่าคนดูไม่ได้มาดูเราที่เราแบบเขาอยากได้อะไรจากเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเราเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์คิดว่าเราก็พยายามจะส่งต่อความสุขให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปเยอะค่อยๆมาเรื่อยๆเหมือนกันครับเราก็แน่นอนมันก็ทุกอย่างแหละเราก็จะค่อยๆแบบพอมันใหม่มันก็จะค่อยๆเนี่ยพออยู่ไปนานๆเราก็เริ่มจะรู้แกวรู้อะไรมากขึ้นแต่เราก็ต้องบาลานซ์กับความแบบมีพื้นที่ให้กันในสังคมเหมือนกัน ไม่เคยคิดว่าจะมาอยู่ในจุดนี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่เด็กอ่ะก็จะอยู่กับเวฟุตบอลมาตั้งแต่แบบอายุแบบ13จนถึงแบบตอนนี้32อะไรเงี้ยก็อยู่ถึงแบบ30อะไรเงี้ยก็อยู่ฟุตบอลมาเกือบ10กว่าปี15ปีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดไม่ฝันว่าจะมาอยู่จุดนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอทีนี้มาอยู่กับค่ายก็มาเจอน้องพอดีก็เกือบ2ปีแล้วที่อยู่กับน้องอะไรเงี้ยพอค่ายก็ส่งไปเรียนการแสดงจากวันที่เราว่างอะไรเงี้ยพอค่ายบอกว่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์นึงให้มาทำก็คือให้มาแคสอยากขอพี่เจนดูนะอะไรเงี้ยเราก็โอเคมันเป็นโอกาสของเราหลังจากที่เราได้เรียนการแสดงเวิร์กช็อปอะไรมาแล้วในบทที่เราอีกพาร์ทนึงเนี้ยเราก็มาแคสดูอะไรเงี้ยพอทีนี้พี่ตีผู้กำกับก็บอกว่าเรื่องนี้เราเล่นได้นะบทนี้นะอะไรเงี้ยใช่ครับก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เกินฝันเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะปกติจะอยู่แต่เวฟุตบอลอย่างเดียวอะไรเงี้ยใช่ผู้คนอาจจะเห็นข่าวว่าผมประกาศว่าอยู่ๆผมมาเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะผมวางแผนกับค่ายอ่ะใช้เวลาเกือบปีเหมือนกันนะครับกว่าผมจะตัดสินใจไปขออนุญาตสโมสรว่าผมมีโปรเจกต์เรื่องนี้มาทำเงี้ยจริงๆอ่ะผมได้รู้โปรเจกต์ตอนในช่วงฤดูกาลแข่งขันแล้วผมก็เลยคุยกับค่ายว่าผมขออนุญาตทำโปรเจกต์ฟุตบอลนี้ให้จบฤดูกาลแล้วเดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตสโมสรอีกรอบนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังให้คำตอบทางค่ายไม่ได้ว่าเราจะมีเวลาให้เขา 100% ไหมอะไรเงี้ยใช่ครับก็พอจบฤดูกาลปุ๊บผมก็เลยไปขออนุญาตสโมสรว่าแบบมันมีโปรเจกต์ที่ต้องทำนะแล้วจะต้องมาให้เวลากับทางนี้เยอะกว่าเดิมนิดนึงเลยนะจากที่เมื่อก่อนอาจจะให้เวลากับทางฟุตบอลเต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้ก็ต้องลดลงมาบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้มาทางซีรีส์และวงการเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณสโมสรเลยครับที่เขายังแบบเข้าใจแล้วก็ใจดีให้ผมมาทำในเวทางนี้อะไรเงี้ยครับใช่ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสดีกว่าครับเพราะว่าช่วงประมาณอายุสักแบบ20ปลายอะไรเงี้ยมันก็มีซีรีส์อะไรเข้ามาติดต่อเหมือนกันแต่เราปัดตกตลอดเพราะว่าเราโฟกัสกับฟุตบอลอะไรเงี้ยครับแล้วผมคิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบเจนอายุโค้งสุดท้ายของผมเหมือนกันในทางเวทางวงการอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ขึ้นเลข3แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าผมไม่อยากทิ้งโอกาสตรงนี้ไปไหนๆขออยากลองบ้างถึงแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จแต่สุดท้ายเนี่ยเราจะได้รู้ว่าทางนี้เราไม่ได้แบบว่าประสบความสำเร็จกับมันนะเราก็กลับไปโฟกัสฟุตบอลต่ออะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังอะไรเงี้ยใช่ครับก็เลยเป็นจุดเทิร์นพอยต์แล้วก็เลยพอมันได้ปุ๊บก็เลยต้องไปขออนุญาตสโมสรมันก็ยากพอสมควรที่จะต้องแบบพักฟุตบอลไปเพราะว่าฟุตบอลมันก็อยู่กับผมตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับใช่สนุกใช่มันสนุกมันแตกต่างกับเวฟุตบอลมากๆอะไรเงี้ยครับแต่มันก็ต้องให้เวลากับมันจริงๆอะไรเงี้ยครับแบบว่าจากเมื่อก่อนผมให้เวลากับฟุตบอลเยอะแต่พอทางเนี้ยให้เวลากับมันน้อยกว่าอะไรเงี้ยมันไหนเราจะต้องไปเรียนการแสดงอีกอะไรเงี้ยมันแตกต่างมากผมก็เลยพอผมมาจริงจังกับมันมากๆในซีรีส์เรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันเชงมากแล้วมันสนุกแล้วมันท้าทายมากยิ่งได้บทตัวละครที่เราไม่เคยเล่นอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันท้าทายใช่ครับแน่นอนว่ามันก็คือเวลาส่วนตัวที่ได้อยู่กับครอบครัวครับเพราะว่าเราออกมาข้างนอกเนาะเราไม่ได้มีแค่การถ่ายทำเราต้องมีการฝึกซ้อมมีการเรียนอยู่ตลอดเวลาเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะต้องบอกก่อนว่าสมัยเนี้ยวงการเนี่ยเรามีตัวเลือกที่หลากหลายแล้วเราต้องการเป็นหนึ่งในจุดยืนนั้นครับเราต้องเกิดการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาตรงนี้ก็เลยสละออกไปแล้วก็เวลาของธุรกิจที่เรามีหรือว่ากับครอบครัวเนี่ยก็ต้องถูกแยกออกไปครับเดินห้างกินข้าวปกติครับผมปกติเลยใช่ปกติแต่ว่าจะใส่แมสแล้วก็ใส่หมวกนิดหน่อยเพราะว่า ไม่ปกติ เพราะผมไม่ได้แต่งหน้าแค่นั้นเลยแค่นั้นเลย แล้วเราเคยมีแบบเกิดคอมเมนต์อะไรเงี้ยเจอพี่กรณ์ที่ห้างนี้แบบโอ้ยแบบ
แบบขนาดใส่แมสใส่หมวกยังแบบยังดูดีอยู่เลยอะไร ยัง เงี้ย ดีนะ เออ ยังดีนะวันนั้นผมใส่แมสบ้างไม่มีใครจำได้เลย ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนแล้วกันตอนตั้งแต่เริ่มเข้าวงการเนาะเพราะว่าผมก็เป็นเหมือนพี่ตีแหละตอนเด็กๆเราเป็นฟิลแบบนักกีฬาเล่นบอลเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นจุดที่เป็นโอกาสที่คุณแม่เลือกเขาเรียกว่าเป็นโอกาสที่คุณแม่เลือกให้เราเข้ามาใช่ตอนนั้นเราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่กับวงการ แล้วก็เราจะชอบเล่นกีฬาชอบออกกำลังกายหนักมาก แล้วเราก็ไม่สนใจว่าผิวพรรณเราจะเป็นยังไงก็เป็นเด็กแบบถ้าแถวบ้านผมเรียกว่าเด็กมอยๆก็คือสีผิวแบบเข้มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบสู้แดดไม่กลัวแดดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จนมาถึงที่ประกวดจุดพลิกผันของเราก็คือตรงที่ประกวด Smart Boy อะไรเงี้ยผมก็เลือกทำตามความฝันของแม่ณตอนนั้นนะผมก็เลยทำให้แม่อะไรเงี้ยก็ทำเต็มที่ทำทุกอย่างจนเรารู้สึกว่าเราได้เรียนการแสดงเราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างในสิ่งที่เราไม่เคยทำในชีวิตแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ดีมากเลยอ่ะเราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตที่เราไม่เคยได้ทำเลยเรารู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราได้ปลดปล่อยเพราะเราเป็นเด็กอินโทรเวิร์ตมาก ๆ เราจะขี้เขินขี้อายไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงความคิดเห็นไม่กล้าตอบแสดงความคิดเห็นว่าผมไม่เอาผมอยากได้อย่างนี้แต่ผมจะมีแค่คำว่าครับแล้วทำตามครับแล้วทำตามอย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันทำให้ผมได้เติบโตได้เป็นผู้ใหญ่อีกสเต็ปหนึ่งแล้วก็เราเลยรู้สึกสนุกแล้วก็รักในอาชีพนักแสดงมากๆมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบมาเต็มที่กับวงการครับณตอนนั้นการที่เราคิดว่าสูญเสียก็คือเวลาที่อยู่กับเพื่อนๆแต่เราคิดกลับกันว่าเวลาที่เราสูญเสียกับเพื่อนๆเราแลกด้วยการโอกาสที่เราได้เติบโตเร็วกว่าเพื่อนๆเราเลยยึดคำนั้นมากกว่าว่าเรามีโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโตกับชีวิตของเราได้ไวกว่าเรามีหลายๆอย่างที่เราได้ไปเจอได้ไปเผชิญในเพื่อนวัยเดียวกันเรารู้สึกแค่มองเหมือนแบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเราแค่แบบหาสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีไฟเติมไฟให้ตัวเองในทุกๆวันแล้วอยากทำสิ่งที่เรารักเข้าไปด้วยผมคิดว่าทุกอย่างที่ผมมาเจอพี่ๆหรือว่ามาได้ทำงานมันคือความสนุกและคืออะไรใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆเราได้เจอคนใหม่เราก็มีประสบการณ์ใหม่เราไปเจออีกที่หนึ่งเราก็มีประสบการณ์อีกแบบหนึ่งมันทำให้เราได้เติบโตแล้วก็ได้เรียนรู้ชีวิตหลายๆรูปแบบที่ไม่ใช่แค่เราเรียนรู้กับตัวเราเองครับ ฟังแล้วจะถึงคงเป็นเวลาแล้วก็ในสิ่งที่เราทำตั้งแต่เด็กก็คือฟุตบอลเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมรักมันอยู่แล้วแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยู่กับมันตั้งแต่เด็กแล้วก็มันคงเป็นความผูกพันด้วยอะไรเงี้ยครับก็คงมีแค่2อย่างเนี่ยแหละครับที่ต้องสูญเสียอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าผมเผื่อใจไว้แล้วว่าถ้าเรามาจุดนี้เนี่ยเราจะต้องยอมทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเพื่อมาเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งไปเป็น 100% เราก็ยังมีเวฟุตบอลของเราอยู่ด้วยเวลาว่างที่ผมว่างจากการแสดงหรือการถ่ายเนี่ยผมก็จะกลับไปที่สโมสรเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เวลากลับไปมันก็ทำให้ผมได้เติมเต็มมันอีกครั้งหนึ่งมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันขาดหายไปเลยอะไรเงี้ยใช่ครับผมไม่เคยตัดสินใจว่าจะอยู่ไหนผมขออยู่ทั้งคู่แต่แค่ขอบาลานซ์เวลาให้มันไปด้วยกันได้ดีกว่าครับใช่เพราะว่าบางทีแบบว่าเราเรียนเวิร์กช็อปเงี้ยเราจะช้ากว่าคนอื่นเราจะเล่นไม่ได้ในวันที่เราเรียนเงี้ยผมก็รู้สึกว่ากลับมาผมก็เครียดกับตัวเองบ้างเหมือนกันแต่พอเราใช้เวลากับมันสักพักหนึ่งเราก็ใช้นักกีฬาแหละกลับมาให้เราพุชขึ้นมาอีกรอบนึงจนแบบพี่ตีผู้กำกับก็เคยมาบอกผมว่าพี่เชื่อว่าเราทำได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยลุยไปกับพี่มันเลยทำให้ผมฮึดไปอีกรอบนึงมันก็เลยทำให้ผมมาเป็นพี่เจนใหญ่ในทุกๆวันนี้ที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยใช่ครับก็ต้องขอบคุณน้องด้วยที่ว่าแบบเราเรียนด้วยกันมาเกือบปีเหมือนกันในการเวิร์กช็อปในการเรียนการแสดงของค่ายแล้วพอมาถึงเรื่องอยากขอพี่เจนอย่างเงี้ยเราก็เวิร์กช็อปกันอีกก่อนที่จะมาเจอโดนัทกับน้องกรก็เป็นประมาณเกือบ2 เดือนที่ต้องอยู่ด้วยกันแบบในการเรียนอาทิตย์หนึ่ง3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะช่วยพุทผมว่าเฮ้ยพี่ผมเชื่อพี่ทำได้นะเราลุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมพุทต่อไปได้อะไรอย่างงี้ใช่จริงๆเราเห็นความตั้งใจของเขาแล้วเราทำงานคู่กันอ่ะแล้วก็ถ้าไม่มีพี่ผมก็ถ้าพี่ไม่สู้ผมก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะก็เลยแบบไป
ไปสู้กันพี่สู้กันเพราะเราก็เตรียมใจไว้เหมือนพี่ติเลยว่ามันมีอะไรต้องแลกเหมือนกันคือเฮงก็มีความฝันในรูปแบบอื่นๆที่เคยคิดไว้เกี่ยวกับที่ตัวเองเรียนมาเกี่ยวกับธุรกิจอื่นๆอะไรเงี้ยแต่เราก็เข้าใจดีว่าทุกอย่างมันจะมีเวลาของมันก็รู้สึกว่าแล้วเฮงเพิ่งเริ่มต้นใหม่ด้วยครับเฮงเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยจากจบมหาลัยมาทำงานเองก็คิดว่าไม่ได้กดดันอะไรแล้วก็ถ้าคิดไว้แล้วว่าวันหนึ่งจะทำแล้วก็ยังมีเวลาอีกเยอะก็แฮปปี้ดีครับทำตรงนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าคือด้วยพอเป็นนักแสดงมันได้ทำหลายอย่างมากๆเลยอยู่ๆวันนี้วันที่ไปถ่ายอย่างของพี่เจนก็ได้ทำได้เต้นลีลาศนะชีวิตนี้ยังไม่เคยเรียนเต้นลีลาศเลยอะไรอย่างเงี้ยมันพาเราไปทำหลายๆอย่างเหมือนกันเฮงรู้สึกว่าตรงนี้มันเก็บประสบการณ์ได้เยอะดีแล้วก็ได้รู้จักคนมากหน้าหลายตาถ้าวันหนึ่งเราจะทำอะไรมันก็น่าจะทำต่อได้เหมือนกันคือก็ต้องคือเราก็พยายามพัฒนาตัวเองในทุกๆสกิลตามที่ตลาดต้องการตามที่ค่ายอยากให้เราเพิ่มไปเป็นด้วยอะไรเงี้ยมันก็อันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้สูญเสียอะไรเพราะมันหักล้างกันเพราะเราได้สกิลที่มันติดตัวเราไปด้วยคิดว่าถ้าวันนี้เฮงมานั่งได้ตรงนี้เฮงว่าเฮงก็ผ่านมันมาได้หมดแล้วเหมือนกันครับผมไม่เคยวางเป้าหมายฟุตบอลผมก็ไม่ได้วางเป้าหมายเหมือนกันผมจะคิดเป็น by step ปีต่อปีว่าปีนี้เราจะทำอะไรแล้วเราก็ลุยกับมันให้เต็มที่ผมไม่อยากวางแผนล่วงหน้าจนแบบเกินไปมันจะทำให้ผมรู้สึกกดดันตัวเองมากเกินไปอย่างเงี้ยผมก็สมมติโปรเจกต์ซีรีส์อยากขอพี่เจนปุ๊บผมได้โปรเจกต์นี้มาผมก็จะลุยกับมันให้เต็มที่เลยผมไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเป้าหมายมันจะไปที่เราแบบวางไว้แบบจุดสูงสุดไหมอะไรเงี้ยผมไม่ได้นี่แต่ผมขอทำผลงานในชิ้นนี้ให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายผลงานมันจะตอบโจทย์ให้ทุกคนฟีดแบ็กกลับมาเองว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ครับเป้าหมายมันยากเหมือนกันเนาะว่าเรา ปีนี้เดี๋ยวเราจะเท่านี้ปีนี้เราจะเท่านี้ก็เลยคือเรียกว่าเห็นก็ทำเป้าหมายคือเราจะมีของเราเองเป็นหมายถึงว่าเราได้บทที่เราชอบเราได้ทำงานที่เราชอบได้เจอสังคมที่เราชอบได้เจอแฟนคลับที่น่ารักอะไรเงี้ยคืออันนี้คือเป้าหมายแล้วซึ่งมันก็ตอนนี้มันดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายมันก็ดูเหมือนจะใช่เหมือนกันเพราะเราก็ได้บทที่เราชอบได้เจอทีมงานได้เจอพี่ๆเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเห็นว่ามันรันแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเห็นชอบเห็นว่าตรงเนี้ยคือแฮปปี้แล้วเหมือนกันถ้าในวงการเนาะเราคงพูดยากว่าเราจะKPI ของวงการมันยากนิดนึงมันก็ยังเป็นคำถามผมอยู่ว่าเป้าหมายเราคืออะไรก็คือผมก็เรียนรู้ตัวเองแล้วก็หาเป้าหมายของตัวเองไปเรื่อยๆในทุกช่วงเวลามันก็จะมีเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังยึดอันเดิมที่ว่าเราได้โอกาสอะไรมาเราเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเราก็ต้องจับมันไว้เราจะไม่ปล่อยโอกาสที่ดีนั้นไปเพราะว่าโอกาสนั้นมันอาจจะมาได้แค่ครั้งเดียวหรือว่าอาจจะไม่เจอมันอีกเลยเราก็ต้องคว้ามันไว้แล้วทำให้เต็มที่ที่สุดให้มันออกมาดีที่สุดแต่อย่างที่เฮงบอกผมก็ชอบเหมือนกันที่แฟนคลับชอบผลงานเราแล้วก็หลายๆงานที่เราไปเจอแฟนคลับมันรู้สึกว่ามันก็ฮิวใจเราฟูมันทำให้ใจเราฟูแล้วก็ใช้ชีวิตได้ต่อไปเรื่อยๆแบบมีกำลังใจเรารู้สึกว่าเรามีคนที่รักเราชอบเราให้กำลังใจเราทุกๆวันเรารู้สึกว่าเรามีแรงขับเคลื่อนเหมือนเป็นเชื้อเพลิงหรือว่าน้ำมันเติมให้เราไปในทุกๆวันอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ทำให้ส่งให้เราไปเจอเป้าหมายในชีวิตผมก็ยังหาไปเรื่อยๆแต่ณตอนนี้ที่ผมเห็นสั้นๆเลยก็คือผมอยากทำหนังพูดถึงเรื่องเป้าหมายผมว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยที่เป็นรูปธรรมเนี่ยมันยังไม่ได้มีแน่ชัดแต่สิ่งที่ครอบครัวใช่ที่มันเป็นหลักๆเลยคือก่อนหน้านี้เราไม่ได้อินกับเรื่องการเป็นนักแสดงเท่าไหร่เพราะว่าเรามาในจุดที่เราเป็นนักร้องพอเราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวงการนักแสดงเนี่ยโหมันว้าวเหมือนกันนะเรานึกว่ามันง่ายๆแต่กลับกลายเป็นว่าโหทุกคนทำเต็มที่มากทุกคนแบบเล่นเป็นอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นคนหนึ่งเลย
มันก็ทำให้เราอึ้งอะว่าเขาเก่งกันมากๆแล้วเราเข้าวงการมาก่อนก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้เคยทำอะไรในด้านเนี้ยพอเข้ามาปุ๊บก็อยากที่จะเป็นนักแสดงที่ดี ตอนนี้อยากที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆปีให้เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพครับรู้สึกเริ่มอินเพราะว่าคือแน่นอนว่าทำเนี้ยในทุกๆวันอ่ะเราต้องทำด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ทำด้วยความที่เรารักมันถึงจะออกมาดี ก็คิดว่าได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากทุกๆคนร่วมกับเพื่อนนักแสดงทุกๆอย่างมันเป็นส่วนประกอบที่ทำให้ผมเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นที่จะทำให้เป็นนักแสดงได้ดีครับผมคิดว่าแฮปปี้ครับแล้วก็เลิฟกับตรงนี้มากๆ เลิฟ ผมมาเจอกับกรมาก่อนละ ใช่ แล้วก็ตอนไปก็คือเวิร์กช็อปกันครั้งแรกเรียนการแสดงครั้งแรกก็คือเจอ2คนที่นั่นเลย แล้วก็แนะนำตัวอะไรกันที่นั่นเลย แล้วก็จริงๆมันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราสนิทกันได้ไวขึ้นเพราะว่าต่างคนก็ได้ต่างแบบแสดงในเป็นคาแรคเตอร์อะไรเงี้ยหลายๆอย่างเรียนด้วยกันลองเป็นนู่นลองเป็นนี่อะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราได้เห็นบางมุมของทุกคนใช่มันเลยเป็นจุดที่ทำให้เราได้รู้จักกันไวขึ้น พี่เฮงจำได้ว่าครั้งแรกที่เจอ4 คนเราดันได้ทำเวิร์กช็อปที่มันอิมพอไวด้วยจริงรู้สึกว่าพอเข้าคู่กันแต่ละคนเราเห็นว่าเขาซิทูเอชันเดียวกันอะเราเห็นว่าเขาคิดอะไรมุมมองไหนเหมือนกันก็เฮงเข้าพี่โดนเฮงก็รู้สึกว่าโอเคถ้าเขาน่าจะเขาชอบประมาณเนี้ยแล้วก็มันเหมือนคุยกันผ่านการแสดงเหมือนกันนะอันนี้คิดเองผมไม่รู้พี่รู้สึกไหมก็รู้สึกว่าเราเห็นแง่คิดของแต่ละคน ก็คงเป็นเหมือนที่น้องบอกเลยเพราะว่าเราเจอกันครั้งแรกก็เป็นการเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าอยู่ในคลาสเรียนแล้วก็เรียนแต่พอพักเบรกเงี้ยก็จะมาคุยกับกรบ้างคุยกับโดนัทบ้างแล้วพอคุยมาน้องเป็นคนเชียงใหม่ชอบเตะฟุตบอลเหมือนกันมันก็เลยแบบละลายพฤติกรรมกันเร็วขึ้นแล้วก็คุยกับน้องด้วยอะไรเงี้ยมันและยิ่งผมเป็นพี่คนโตพวกน้องๆก็จะชอบมาอัมมันเลยทำให้เราดูรีแลกซ์กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็โดนแกล้งว่าอัมสนุกอะไรเงี้ย โอ้โห ไม่ได้คลาสเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเพราะว่าครูเขาจะแบบว่าทำให้เราละลายพฤติกรรมให้เร็วที่สุดไม่งั้นมันจะไปต่อในคลาสต่อไปไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราสนิทกันเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่ ชอบนะชอบที่เวลาเราได้ไปเจอกลุ่มใหม่ๆแล้วกันไปได้ทำความรู้จักกับคนหลายรูปแบบ ซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน เราได้มาอยู่ตรงนี้เราได้แบบรู้ว่าพี่ตีเป็นนักฟุตบอลเราก็แอบอึ้งนิดนึงที่แบบเขามาเป็นเขาเป็นโกอ่ะแล้วอยู่ๆเขามาเป็นพระเอกซีรีส์อ่ะคือมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน เราได้เห็นโดนัทเราได้เห็นเฮงก็ทุกคนไม่เหมือนกันเลยใช่ครับ ไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันเลยคือ อยากรู้แหละ ในหน้าที่นี้คือทุกคนมาจากต่างแขนงอ่ะใช่ครับมันเลยทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้สอบถามเขาไปเรื่อย เอาจริงๆอ่ะตอนผมเจอน้องครั้งแรกน้องจะเป็นคนที่นิ่ง ผมอาจจะเป็นคนชวนน้องคุยซะมากกว่า ตอนที่เจอกันเฟิร์สแรกที่จากค่ายเลยแบบว่า น้องจะมาในโหมดที่นิ่งสุขุม แล้วผมก็ไปแบบผมก็แบบว่าเฮ้ยน้องชื่ออะไรอ่ะชวนคุยก่อนเลยแบบผมพยายามจะชวนน้องๆในค่ายคุยให้หมดให้เราจะได้แบบว่าดูรีแลกซ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ชวนคุยไปคุยมาก็น้องก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่อารมณ์ดีแต่แบบน้องจะเป็นคนที่แบบว่าชอบให้กำลังใจด้วยอะไรเงี้ยเวลาเราเครียดจากการแสดงแล้วก็น้องในค่ายทุกๆคนก็จะช่วยฟุตอัพเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ครับ คือพอพี่ตีเป็นพี่คนโตไงเจอครั้งแรกเราก็ไม่กล้าเล่นไงก็แค่นั้นเราก็ไม่ได้ว่าไปสุขุมอะไรใส่แต่แค่แบบสวัสดีครับเราก็ไม่ได้ไปพูดเล่นอะไรด้วยเราก็ต้องดูก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยแต่พอเขาเปิดมาด้วยเขาก็น่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เลยคุยกันได้พี่ตีเหมือนเดิมเหมือนวันแรกเลยที่แบบเป็นคนน่ารักอยู่แล้วเป็นคนไหนชอบทักทายคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย ก็จะชวนคุย ใช่เขาจะชวนคุยอยู่แล้วอืม ทุกวันนี้ใครชวนคุย อันนี้เป็นเฮงชวนคุยแล้ว ผมรู้สึกว่ามันจะคุณภาพมากๆเลยเรื่องนี้ เพราะว่าทุกคนตั้งใจไงแล้วก็เราได้พี่โดนัทที่มีประสบการณ์ที่เยอะ ได้พี่กรณ์ที่ตั้งใจ ได้พี่ติที่เก่งมากๆด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เฮงที่แบบหน้าตาดีอะไรเงี้ยในที่สุดในกลุ่ม มันก็เลยออกมาเป็นดีทีมงานทุกคนตั้งใจบทตั้งใจทำคือต้องบอกว่าเราฝึกพื้นฐานกันมานานเหมือนกันที่เฮงกับพี่ติสนิทกันได้เพราะว่าค่ายเขาส่งฝึกพื้นฐานกันมา
แล้วก็ค่อยมาเข้าซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเจอ4 คนก็มันเป็นมันเน้นอะไรมากขึ้นใช่ไหมพอเป็นซีรีส์เรื่องเนี้ยรู้สึก ผมว่าอินเนอร์ของตัวละคร แต่ละคนไปเลยอ่ะ ถูกต้องครับ ใช่ไม่เหมือนกันเลย เหมือนเราจะต้องมาวางคาแรคเตอร์ว่าตัวบทเจนใหญ่เป็นแบบไหนเจนเล็กแบบไหน ใช่ น้องเป็นแบบไหน ใช่ อะไร ครับ เงี้ยมันยากตรงนี้แหละครับ ใช่ เจนใหญ่ครับ ก็เป็นคนที่นิ่งแล้วก็สุขุมครับ เป็นคนที่เวลาใครอยู่ด้วยเนี่ยจะต้องรู้สึกแบบว่าจะต้องเกรงใจโดยไม่รู้ตัวครับ แล้วยังเป็นที่เล่าขานในเด็กมหาลัยดีกว่าว่าถ้ามีอะไรเนี่ยอย่าไปขอพี่เจนเด็ดขาด เพราะเขามีข้อสามารถทำให้ได้ทุกอย่างแต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม มันก็เลยเป็นที่มาว่าอย่าไปขออะไรพี่เจนแล้วก็อย่าขอพี่เจน ยากมากครับตอนแรกแบบพอได้บทมาปุ๊บว่าจะต้องเป็นคนที่นิ่งสุขุมอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นเวทฟุตบอลนะผมจะต้องแบบตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะต้องเป็นคนที่อ่านใจคนเป็นเหมือนแบบว่าจบจิตวิทยามาก่อนจากต่างประเทศอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ผมว่ารู้สึกว่ามันไกลตัวมากๆอะไรเงี้ยแล้วพอผมก็ไปคุยกับพี่ตีว่าพี่บทนี้มันยากมากๆเลยนะพี่มันไกลตัวมากอะไรเงี้ยแล้วพี่ตีก็พยายามแบบว่าสอนแล้วก็เราได้ไปเรียนเวิร์กช็อปเรียนการแสดงอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดกลับกันว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ได้บทท้าทายและเป็นบทแบบว่าเป็นบทพระเอกด้วยเป็นตัวแบบตัวนำด้วยนะครับผมรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วผมก็เลยแบบมีแรงฮึดขึ้นมาอยากจะทำมันอยากจะสู้กับมันจริงๆอะไรเงี้ยพอเราเรียนเวิร์กช็อปแล้วแบบเจอน้องๆเจออะไรเงี้ยมันเลยทำให้ผมได้แอคทีฟพูดตัวเองขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายมาเราก็มาจับจุดในบทคาแรคเตอร์ได้ว่าแบบพี่เจนใหญ่ควรจะเป็นประมาณนี้นะอะไรเงี้ยใช่ครับเพราะว่าอินเนอร์ของเจนใหญ่เนี่ยมันจะต้องมาได้แค่สายตาแล้วก็ความรู้สึกจากข้างในแล้วก็สื่อสารผ่านสายตาคือพูดเนี่ยคำพูดเนี่ยอาจจะน้อยมากแต่ถ้าพูดปุ๊บทุกคนก็จะต้องเริ่มรู้สึกกลัวละว่าผู้ชายคนนี้ดูลึกลับต้องการอะไรกันแน่จากตัวเขาอะไรเงี้ยใช่ครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีอะไรเงี้ยใช่ครับตอนแรกก็กว่าจะหาเจอเนี่ยใช้เวลาเป็นหลายเดือนเหมือนกันนะพี่ว่าแบบกว่าจะได้คำพูดโทนเสียงของเจนใหญ่สายตาอินเนอร์อะไรเงี้ยใช่ครับ เจนเล็กก็จะเป็นคนที่น่ารักครับอัธยาศัยดี เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลา คือไม่ได้มีทั้งยื่นมือเข้าไปช่วยมีทั้งใครขออะไรเราก็จะไม่อยากปฏิเสธกลัวอีกฝ่ายรู้สึกเสียใจอะไรเงี้ยแต่แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรใครง่ายๆคืออันนี้ไม่รู้ว่าน่าจะเพิ่งมาเป็นด้วยเพราะว่าเพิ่งมาเป็นตอนเจอเจนใหญ่หรือเปล่าที่ไม่เชื่อใครง่ายๆเนี่ยเพราะว่าเพื่อนเตือนใครก็เตือนเราไม่เชื่อเลย ครับเป็นประมาณนี้เป็นคนจริงๆเป็นคนน่ารักเป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งที่ใครเห็นก็ต้องชอบคือเขาเป็นคนไนซ์มากๆเขาว่ากันว่า เขาว่า เวลาเราได้บทอะไรเนี่ยเราจะมีคนภายนอกจะเห็นเราเห็นเราเป็นตัวละครนั้นนะประมาณแบบ 50% ไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยซึ่งคือเฮงว่าเฮงก็มีพาร์ทนั้นเหมือนกันแต่ว่าคือใช่เราหยิบตัวเองเข้าไปใส่ในตัวละครเพื่ออยู่แล้วนิดนึงมันไม่ได้อะเนาะเราจะเป็นตัวละคร 100% เราก็จะอ่องไปใช่เราก็มีความทั้งแต่ว่าทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องเวิร์กกับมันคือเราจะดึงความน่ารักของเฮงกับเจเล็กออกมาได้ประมาณไหนเราอ่านบทแล้วเราเก็ตฟิลประมาณไหนเพราะยังไงมันก็คืออินพุตที่เราเป็นชีวิตของเราเข้าไปถ้าเราอ่านบทแล้วดิเรกชันที่สำคัญก็คือเราต้องคุยกับผู้กำกับว่าเฮงอ่านแล้วมันประมาณนี้แต่ผู้กำกับอ่านมาตรงกันไหมก็เราก็จะถามพี่ตีดูบ่อยๆครับพี่ตีผู้กำกับคือพอเราเจอเจเล็กเรารู้สึกว่าถ้าเจเล็กคิดว่าตัวเองโง่เราจะไม่คิดว่าตัวเองโง่แล้วเราไม่มีใครคิดว่าตัวเองโง่แบบจริงๆเราจะไปคิดแบบนั้นไม่ได้เราก็จะต้องพอเจอแล้วก็โอเคเขามองโลกที่น่ารักเราต้องมองโลกที่น่ารักขึ้นเราคิดลบไม่ได้อย่างที่เจนใหญ่ให้พยายามที่จะเขาเรียกให้เราขอเฟเวอร์อะไรอย่างเงี้ยตัวเฮงๆก็คิดว่าโอเคคุณดูถูกเราใช่ไหมที่จะไม่ที่คิดว่าเราไม่สามารถทำตามความฝันตัวเองได้แต่ตัวเจเล็กก็จะมองแบบว่าไม่เป็นไรหรอกพี่ผมทำเองได้เป็นแบบไม่ได้คิดอะไรใช่เป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งที่ไม่ได้คิดอะไรมากมองโลกในแง่ดีมากๆและอีกอย่างที่มันหนักมากๆคือเรื่องมัน POV ผ่านเจเล็กครับมันตั้งแต่เราได้บทมาเรารู้เลยว่าต้องทำงานหนักมากๆเพราะทุกซีนมีเจเล็กตลอดเวลาอะไรเงี้ยแทบทุกซีนใช่แล้วต้องรีแอคกับพี่ๆที่แสดงมาอย่างดีด้วยแล้วก็แบบจะเล่นยังไงกับคนนี้จะเล่นยังไงกับคนนี้ดีอะไรเงี้ย
ต้องพยายามก็คือเฮงคิดว่ายังไงก็ต้องดีไซน์มาประมาณหนึ่งเพื่อให้พุ่มกับเห็นภาพอ่ะจะมาบอกว่านักแสดงไม่ดีไซน์เพราะเดี๋ยวไม่ตรงกันผมเองว่ามันก็ต้องมีมาประมาณนึงแต่ว่าหน้างานเราพร้อมปรับให้ใหม่มากกว่าครับ ในเรื่องรับบทเป็นแดนครับผมก็เป็นคนที่ nice คนหนึ่งที่เป็นคนน่ารักเหมือนกันเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสจริงๆแทบจะมีความคล้ายๆกับตัวผมแบบคนที่ชอบแบบพลังบวกอะไรเงี้ยให้พลังบวกแล้วก็รับพลังบวกจากคนรอบข้างอะไรเงี้ยอยากให้มูดหรือบรรยากาศตรงนั้นมันเป็นมูดที่ดีมีความสว่างอะไรเงี้ยก็แล้วก็ความชอบของตัวแดนก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพถ่ายศิลปะอะไรเงี้ยซึ่งตัวผมก็ชอบเหมือนกันก็จริงๆก็พออ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความคล้ายตัวเราเยอะนะแล้วก็มีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยกับตัวนี้เราเลยรู้สึกว่าบางมุมก็เหมือนลองเอามุมความน่ารักของตัวเราใส่ไปในแดนให้มันเป็นแดนให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าแดนมีความน่ารักนะอะไรอย่างงี้จริงๆผมมองว่ามันยากทุกตัวละครที่เราเล่นเราจะทำยังไงให้ตัวนั้นมันมีชีวิตขึ้นมาใหม่เราจะสร้างแบ็กกราวด์ยังไงให้มันแข็งแรงแล้วก็เป็นตัวละครตัวนั้นซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากแล้วผมก็รักในอาชีพนักแสดงเพราะว่าเราจะสามารถทำสิ่งในชีวิตที่เราประจำวันที่เราไม่ได้ทำเราสามารถสร้างอีกคนหนึ่งมาเพื่อที่จะให้คนดูเชื่อว่าคนนี้มันมีอยู่จริงนะเขาทำอย่างนี้ออกมาแล้วเชื่อว่าคนนี้เขาเป็นอย่างนี้ได้เขาเป็นอย่างนี้ได้จริงๆเราเลยรักแล้วก็ชอบตรงนี้ก็คือเราต้องไปหาแบ็กกราวด์ของตัวละครให้หนักแน่นมากๆซึ่งมาเป็นตัวนี้อะไรก็คือเป็นเรื่องที่ชาเลนจ์สำหรับตัวผมมากๆ พุทธเป็นตัวละครที่เป็นเพื่อนสนิทของเจนเล็กครับผมก็เราก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันเป็นเพื่อนกันซึ่งพุทธเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของเหตุผลและก็ความจริงในเรื่องเป็นคนที่ย้ำคำว่าอยากขอพี่เจนเยอะที่สุดในเรื่อง ใช่ เตือนเพื่อน ใช่ครับ ตลอด เตือนเพื่อนตลอดซึ่งในตัวพุทธเนี่ยจะค่อยๆเปิดเผยแบบเบื้องหลังของไอ้เครือเฟเวอร์เนี่ยด้วยมันไปสำคัญตรงที่ว่ามันจะทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินต่อไปได้ครับผมก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างใจร้อนแล้วก็อารมณ์ร้อนเป็นตัวละครที่เป็นห่วงเพื่อนมากกว่าตัวเองครับซึ่งมันขัดแย้งกับตัวผมในด้านที่ว่าอารมณ์ร้อนมากๆเพราะว่าผมจะเป็นคนที่คิดเยอะมากๆเวลาเราทำอะไรเราทำการแสดงหรือว่า ใจเย็น เป็นคนใจเย็นมากๆแต่พอเราเป็นพุทธเนี่ยเราต้องพ่นออกมาเลยไดอะล็อกเราต้องพูดออกมาเลยครับผมมันยากตรงนี้แหละที่เราจะต้องพ่นออกมาเลยโดยที่ทำให้เขาเชื่อให้ได้ซึ่งมันชาเลนจ์ตรงที่ว่าเราต้องหาจุดที่ว่าเราจะต้องพูดยังไงก็ได้ให้คนที่เราเป็นห่วงเนี่ยเชื่อครับผมคิดว่าไอ้ตรงนี้มันเอามาใช้ได้กับประสบการณ์ที่เราเคยมีเนาะเช่นการร้องเพลงในแต่ก่อนการร้องเพลงเนี่ยมันคล้ายๆกับตรงนี้เพราะว่าเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราก็ต้องสื่อสารให้คนฟังเชื่อให้ได้ว่าสิ่งที่เราร้องออกไปเนี่ยมันเป็นเรื่องราวอย่างนี้เหมือนกับตรงนี้ครับเราต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้พุทธเนี่ยพูดคำนี้ออกไปเพื่อเตือนเจนเล็ก แล้วมีใครเชื่อพุทธไหม ไม่มีนะ หรืออาจจะเชื่อ ชาเลนจ์จริง ชาเลนจ์จริงๆเพราะว่าทุกไดอะล็อกที่พ่นออกไปในหัวเพื่อนคือ นี่มึงพูดอะไรเนี่ย กูไม่เชื่อแบบเพื่อนแบบไม่เชื่ออย่าง คือ เงี้ย ไม่ใช่แค่เจนเล็กด้วยนะไม่มีใครเชื่ ใช่ อ ไม่มีใคร เลย เชื่อ คือพอเราไม่ได้มีอย่าขอพี่เจนอยู่ในคำจำกัดความนี้นะเราก็จะรู้สึกว่าพอมันโรแมนต์ทำไงให้มันดาร์กขึ้นมันคือดุดันขึ้นเข้มข้นขึ้นรักมากก็เกลียดมากทุกอย่างมันเหมือนจะดีแต่พอเอาพี่เจนเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่เอาพี่เจนเข้ามาดีกว่าเพราะเหมือนมันจะดีอ่ะเฮ้ยมันยากเหมือนพอจะดีไม่ดี เป็นจุดเปลี่ยน จะดีรู้นู่นรู้ จุด นี่ เปลี่ยน มา ของทุกตัวละครมากกว่า อืม ที่จะเกิดขึ้น เราว่าการไม่ตรงไปตรงมาของแต่ละคน ซึ่งคือไม่ได้มีใครผิดเอาจริงๆแต่ว่าทุกคนเชื่ออย่างสุดโต่งเลยในความเชื่อของตัวเองแล้วพอมันขัดกันมากๆมันก็เลยปะทะกันแต่ทั้งคู่ยังรักกันนะครับ
ครับ ใช่เพราะว่าต่างคนต่างก็มีปมแหละเหมือนมนุษย์ มนุษย์ เราที่เรามาเจอกัน ทุกคนก็มีปมของตัวเอง อืม แล้วเราต้องมาดูกันว่าปมนั้นน่ะมันมีความพิเศษอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่ทำให้ตัวละครต้องมาเจอกันมาปะทะกันในแต่ละปมอ่ะมันเลยทำให้มีความสนุกเกิดขึ้นในซีนแต่ละซีนปมคนนี้มาเจอปมคนนี้แล้วมาปะทะกันมันจะเป็นยังไง อันนี้แหละครับความสนุกของเรื่อง คือมันเป็นอะไรที่ยากพอสมควรเหมือนกัน แล้วมันเป็นอะไรที่ใหม่ๆ คือเอาจริงมันยากทั้งหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นแบบซีนต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็คือเราสองคนได้ไปเรียนการแสดงกันอยู่แล้ว แล้วก็เราสองคนได้คุยกันอยู่แล้วว่าแบบจุดไหนที่แบบว่าเราโอเคจุดไหนเราไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ได้คุยกันทุกซีนแล้วก็ได้คุยกับครูสอนการแสดงผู้กำกับว่าแบบคิวหน้าเราจะมีเลิฟซีนเราจะต้องถ่ายประมาณนี้นะเราต้องมาฝึกซ้อมในคลาสเรียนกันก่อนอยู่แล้วแล้วก็มาตกลงกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะคุยกันตลอดอะไรอย่างเลยครับใช่ครับ ใช่เหมือนที่พี่ติพูดเลยเรามองมันเป็นงานเหมือนกันถ้าคือเราจะนัดแนะกันตลอดเราเพื่อให้เราไม่มีใครรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในการทำงานตรงนี้ไม่ให้ไปเป็นปมหรืออะไรอย่างนี้ครับรวมถึงเรามีพุ่มกับที่เปิดกว้างให้เราคุยกันด้วยให้เรากล้าที่จะบอกว่าเราไม่สบายใจตรงไหน ใช่ครับแต่เราก็จะต้องมีข้อหนึ่งว่าถึงเราจะต้องคิดตลอดว่าเราเล่นเราต้องรู้สึกว่าสมจริง เพื่ออยากให้คนรับชมรู้สึก ใช่ ไปกับมันด้วยอะไรเงี้ยครับใช่แต่เราก็ต้องคุยกัน แต่ ตล ทุ อด กอย่าง อยู่แล้ว ถูกคุยกันมาตั้งแต่ ถูก แร ต้อง กแล้ ครั ว บ ว่านี่ตรงนี้1 2 3แล้วเราจะยังไงแต่ ไม่ ว่า มี หน้าที่ของเราก็จะมีตรงที่ว่าเราต้องเชื่อม1 2 3เนี่ยไม่งั้นมันจะเป็นแบบฉากแบบเอาแบบนี้นะอะไรเงี้ย เราจะไม่มีอิมพอไว ซึ่ง แน่นอน ใช่ เราจะนัด ไว้ แนะกันตลอดกับพุ่มกับผู้เรียนการแสดงเราจะไม่มีแบบหลุดอะไรเงี้ยแน่นอน คือเพราะว่าแต่ละ situation มันมูดมันต่างกัน คือเราจะบอกว่ามันมีครบจริงๆ ในการที่เป็น NC ของเรื่องเนี้ยเราเคยมี NC แบบน่ารักด้วยมีแบบแรงอะไรอย่างงี้ด้วยเกลียดกันก็งงเหมือนกันมีหลายแบบให้ทุกคนได้ดูครับคือเฮงว่าแง่คิดอ่ะมันมาจากเจนเล็กนะในมุมมองเจนเล็กหรือกับมันคือการขอของการที่เราขออะไรบางอย่างเรามีอะไรที่ต้องแลกและสิ่งนั้นน่ะมันคุ้มกับที่คุณต้องแลกจริงๆไหมสิ่งที่คุณขอมันมีค่าขนาดนั้นไหมเพราะว่าคนนี้เขาก็เอาถึงชีวิตเหมือนกันมั้งเอาถึงชีวิตมั้งทุกที เอาถึงเอาจนแย่เหมือนกันสิ่งที่คุณขอมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจะอยากได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นคิดดีๆว่าเวลาเราจะทำอะไรเราต้องคิดดีๆใช่ เพราะว่า อะไรมันไม่ได้มีอะไรได้มาง่าย ของฟรีมันไม่มีในโลกอยู่แล้ว ผมว่าแง่คิดมันเกิดจากบางครั้งมันมาจากชื่อเรื่องด้วยคำว่า don't be too emotional มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าห้ามมีอารมณ์แต่อาจจะเป็นคำเตือนว่าทุกครั้งที่เราทำอะไรแล้วเราคิดไปตัดสินใจไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีตามมาครับ การที่คุณอยากได้อะไร ต้องทำเองแล้วจะไม่ต้องไปขอใครหรือว่าอะไรขอใครไปสุดท้ายมันไม่ได้ง่ายๆอ่ะถึงคุณได้มาง่ายจริงคุณก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน เป็นข้อแรก ใช่มันเหมือนสอนให้ทุกคนว่าต้องอยากได้อะไรต้องลงมือทำเอง ขอเจนเล็กไง นี่ อุ๊ยไม่นี่น้องเขาพูดแทนใจหมดละ เพราะได้ทุกอย่างมาหมดแล้วไงครับขออย่างเดียวคือขอความรักจากตัวน้อง แล้วก็อยากให้ทุกคนไปลุ้นว่าสุดท้ายเราจะได้ความรักนั้นมาไหม อยากให้ทุกคนไปลุ้นว่าพี่เจนขอจริงๆหรือเปล่าการขอของเขา ก็
อยากจะฝากซีรีส์ของพวกเราทั้ง 4 คนด้วยนะครั ครับ บ ก็ทาง iQIYI Original ครับ Don't Be Too Emotional อย่าขอพี่เจนครับ สามารถรับชมได้ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง แล้วดูได้ที่แอป iQIYI หรือเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นนะครับและอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 4 คนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย